คือแสงจันทร์อันกระจ่างกลางเวหาคู่บุญญาทศมินบดินทร์สมัยพระบรมราชินีศรีพระไทยผ่องพิไลงามสง่าพระบารมี วาระคล้ายวันพระราชสมภพเวียนบรรจบวโรดมสมดิถีร้อยดวงใจไทยจงรักและภักดียิ่งทวีเกษมสันต์นิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายชวลิต ศิลารักษ์ประธาน YEC ยโสธรหอการค้าจังหวัดยโสธร